สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้ ปัจจุบันจีนเป็นประเทศที่มีกำลังทางทหารเป็นอันดับ2ของโลก แต่เป็นที่ทราบกันดีว่าจีนใช้การแฮ็กข้อมูลและการทำวิศวกรรมย้อนกลับเพื่อคัดลอกอาวุธและระบบต่างๆ เพื่อย่นเวลาและค่าใช้จ่ายในการพัฒนาอาวุธ ในปี 2013 Washington Post ได้รับรายงานลับจากคณะกรรมการวิศวกรรมการป้องกันประเทศสหรัฐหรือ DBS ซึ่งรายงานว่ามีแบบของอาวุธขั้นสูงกว่า 20 ชนิดที่ตกอยู่ในมือของจีน รวมถึงขีปนาวุธ Patriot เครื่องบิน F-35 V-22 Osprey เครื่องบินขนส่ง C-17 Global Hawk ระบบ Aegis เฮลิคอปเตอร์ UH-60 Blackhawk และเครื่องบินลาดตระเวนต่อต้านเรือดำน้ำ P-8A นอกจากนี้ในรายงานเดือนกุมภาพันธ์ 2024 ยังระบุว่ามีหน่วยงานรัฐบาลไทย 10 แห่ง รวมถึงกระทรวงการต่างประเทศ หน่วยข่าวกรองและวุฒิสภา ก็ตกเป็นเป้าหมายการแฮ็กข้อมูลของจีนด้วย ทีนี้เรามาเริ่มดูกันว่ามีอาวุธอะไรกันบ้างนะคะ โดยเริ่มจากวิงลอง1ของจีนที่ประสบความสำเร็จในการบินครั้งแรกในปี 2009 นั้น มีรายงานว่าการออกแบบและการพัฒนาโดยบริษัทอุตสาหกรรมการบินของจีน แต่ในความเป็นจริงแล้วมันมีขนาดและรูปร่างคล้ายคลึงกับ MQ-1 Predator ของสหรัฐที่บินครั้งแรกในปี 1994 เป็นอย่างมาก ส่วนวิงลอง 2 ก็มีความคล้ายคลึงกับ MQ-9 Reaper ของสหรัฐที่พัฒนาและแล้วเสร็จในปี 2001 นอกจากรูปลักษณ์ภายนอกแล้ววิงลอง 2 ยังมีความสามารถในการบรรทุกอาวุธมีเสาอากาศ 3 ตัวอยู่ที่ปีกและมีเสาอากาศสื่อสารผ่านดาวเทียมอยู่ที่ลำตัวส่วนกลางซึ่งเหมือนกับ MQ Reaper ของสหรัฐทุกประการปัจจุบันมีรายงานว่าวิงลองถูกใช้โดยซาอุดิอาระเบียและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในการโจมตีทางอากาศต่อกลุ่มกบฏฮูติและมีการใช้งานใน 10 ประเทศรวมถึงอียิปต์ไนจีเรียโมร็อกโกและปากีสถานราคาอยู่ระหว่าง 1-5 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อลำและกำลังแข่งขันในตลาดอาวุธระหว่างประเทศกับเบลาพา TB2 ของตุรกีซึ่งเป็นอาวุธขายดีโดยวิงลองได้รับการประเมินว่ามีประสิทธิภาพดีเมื่อเทียบกับราคาต่อมาเป็นเฮลิคอปเตอร์ Z10 ซึ่งเป็นเฮลิคอปเตอร์พัฒนาโดย HAIG ของจีนมีรูปลักษณ์ภายนอกคล้ายคลึงกับแบ็คฮอลของสหรัฐมากจนทำให้สหรัฐเรียกมันว่า Copy Hawk Z10 ถูกเปิดเผยครั้งแรกผ่านการบินทดสอบในเดือนธันวาคม 2013 โดยคาดว่าในช่วงแรกของการพัฒนานั้นเฮลิคอปเตอร์ Sikorsky S-70C2 ซึ่งเป็นเวอร์ชันพลเรือนของ UH-60 ที่นำเข้าจากสหรัฐก่อนเหตุการณ์เทียนอันเหมือนมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาโดยในปี 1984 จีนเคยซื้อเฮลิคอปเตอร์ S-70 จำนวน 24 ลำจากบริษัท Sikorsky แต่หลังจากเหตุการณ์เทียนอันเหมือนในปี 1989 สหรัฐได้ใช้มาตรการคว่ำบาตรอาวุธต่อจีนทำให้จีนต้องพัฒนาเฮลิคอปเตอร์ขึ้นเองในขบวนการพัฒนานั้นเชื่อว่าจีนได้ใช้ข้อมูลจากการแฮ็กรวมถึงข้อมูลจากเฮลิคอปเตอร์แบ็คฮอลที่ตกในปากีสถานระหว่างปฏิบัติการ Neptune Spare ของกองทัพอากาศสหรัฐในการกำจัดบินลาดินในปี 2011 ซึ่งข้อมูลเหล่านี้น่าจะถูกนำมาใช้ในการพัฒนาเฮลิคอปเตอร์ Z10 ด้วยในช่วงต้นทศวรรษ 1980 บริษัทโนลิงโคของจีนได้พัฒนาปืนไรเฟิล CQ-5.56 ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับปืน M16 ของสหรัฐแม้ว่า CQ-5.56 จะระบุว่าจะใช้กระสุนขนาด 5.56 มม. นาโตแต่ในช่วงแรกของการพัฒนาการใช้กระสุนนาโตทำให้ความเสถียรลดลงปืนนี้ถูกเสนอให้กับกองทัพจีนโดยใช้เป็นปืนไรเฟิลรุ่นต่อไปแต่กองทัพจีนไม่ได้นำมาใช้และมีรายงานว่ามีการส่งออกเท่านั้นโนริโค CQ-5.56 มีลักษณะภายนอกคล้ายกับ M16 มากแต่ด้ามปืนและภายท้ายถูกออกแบบให้แตกต่างเล็กน้อยปัจจุบันมีการนำไปใช้บางส่วนในกัมพูชาลิเบียอิหร่านฟิลิปปินส์เมียนมาและเกาหลีเหนือนอกจากนี้รถทหาร EQ-2050 ของจีนก็มีชื่อเสียงในฐานะที่เป็นรถที่ลอกเลียนแบบมาจากรถทหารแฮมวี่ของสหรัฐจีนได้ซื้อรถ Hummer รุ่นพลเรือนในช่วงทศวรรษ 1990 และบริษัทผลิตรถยนต์ตองฝึกของจีนได้ทำวิศวกรรมย้อนกลับจนสามารถสร้างต้นแบบได้ในปี 2002 รุ่นแรกของ EQ-2050 ถูกสร้างขึ้นแบบโครงสร้างของ Hummer H1 และติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซล V8 ขนาด 6.5 ลิตรของตงเฟิงการพัฒนารถรุ่นนี้เสร็จสมบูรณ์ในปี 2011 โดยรุ่นที่ใช้สำหรับพลเรือนมีชื่อว่า EQ-2040 ปัจจุบันมีราคาประมาณ 700,000 ดอลลาร์สหรัฐและมีการส่งออกไปยังกัมพูชาเบลารุสและบังกลาเทศ
ขีปนาวุธต่อต้านรถถังแบบพกพานำวิถีด้วยอินฟราเรด HJ-12 พัฒนาโดยบริษัทโนลินโคของจีนเริ่มใช้งานในกองทัพจีนตั้งแต่ปี 2021 HJ-12 ได้รับฉายาว่าเป็นจาวาลินของจีนเนื่องจากมีลักษณะคล้ายคลึงกับ FGM-148 จาวาลินของสหรัฐเป็นอย่างมาก HJ-12 ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อเป็นรุ่นต่อจาก HJ-8 โดยมีรายงานว่ามีประสิทธิภาพเท่าเทียมกับจาวาลินขีปนาวุธนี้สามารถทำลายรถถังรถรบทหารราบยานเกราะปืนใหญ่อัตราจรรวมถึงเฮลิคอปเตอร์ของข้าศึกที่บินต่ำและอากาศยานอื่นๆ HJ-12 มีหัวลบแบบ Tandem และระบบ Fire and Forget ปัจจุบันอินโดนีเซียและแอลจีเรียได้นำเข้า HJ-12 และนำมาใช้งานจริงแล้วในปี 1988 จีนได้ขอให้สหภาพโซเวียตซึ่งขณะนั้นประสบปัญหาทางเศรษฐกิจอนุญาตให้ผลิตเครื่องบินรบภายใต้ใบอนุญาตแม้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศจะไม่ค่อยดีนักโซเวียตจึงเสนอเครื่องบินมิก 29 ซึ่งมีประสิทธิภาพด้อยกว่าสู่ 27 รุ่นล่าสุดอย่างไรก็ตามระหว่างการทดสอบบินร่วมกันมิก 29 ได้ประสบอุบัติเหตุตกทำให้จีนปฏิเสธข้อเสนอมิก 29 และในที่สุดจะมีการลงนามทำสัญญาผลิตซู 27 จำนวน 200 ลำภายใต้ใบอนุญาตเงื่อนไขของสัญญาคือรัสเซียจะจัดหาเครื่องบินสำเร็จรูป 24 ลำพร้อมเครื่องยนต์เรดาร์และระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินอย่างไรก็ตามในปี 2006 หลังจากที่รัสเซียส่งมอบชิ้นส่วนสำหรับเครื่องบิน 95 ลำมีการเปิดเผยว่าจีนละเมิดสัญญาโดยการถอดชิ้นส่วนเพื่อทำวิศวกรรมย้อนกลับทำให้สัญญาสิ้นสุดลงโดยจีนอ้างว่าสัญญาสิ้นสุดลงเนื่องจากรัสเซียจัดหาชิ้นส่วนที่มีคุณภาพต่ำเครื่องบินรบ J-11A เป็นเครื่องบินรบที่ผลิตขึ้นในประเทศจีนโดยได้รับใบอนุญาตอย่างเป็นทางการจากรัสเซียโดยใช้ชิ้นส่วนที่นำเข้าจากรัสเซียมาประกอบส่วนเครื่องบินรบ J-11B นั้นเป็นการพัฒนาต่อยอดจาก J-11A โดยที่จีนได้ทำการถอดแบบและวิเคราะห์เทคโนโลยีจากเครื่องบินรบซู 27 ของรัสเซียเพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในการผลิตเครื่องบินรบรุ่นนี้ขึ้นมาเองเครื่องบินขับไล่ J-15 ที่ใช้บนเรือบรรทุกเครื่องบินของจีนนั้นเป็นการเปิดตัวครั้งแรกที่มีรูปลักษณ์คล้ายคลึงกับซู 33 ของรัสเซียเป็นอย่างมากจนก่อให้เกิดความขัดแย้งและวิพากษ์วิจารณ์มากมายเดิมทีจีนมีแผนที่จะผลิตเครื่องบินขับไล่ซู 33 ของรัสเซียภายใต้ใบอนุญาตแต่เนื่องจากโครงการผลิตเครื่องบิน J-11 ซึ่งเป็นการผลิตซู 27 ภายใต้ใบอนุญาตนั้นเกิดข้อพิพาทเรื่องการละเมิดลิขสิทธิ์ทำให้สัญญาถูกยกเลิกดังนั้นในปี 2001 จีนจึงซื้อเครื่องบิน T-10K3 ซึ่งเป็นต้นแบบของซู 33 จากยูเครนนำมาทำการวิเคราะห์และพัฒนาขึ้นมาใหม่อย่างไรก็ตามเนื่องจากรัสเซียไม่ยอมส่งชิ้นส่วนให้จึงทำให้เครื่องบินขับไล่ J-15 ซึ่งมีรูปลักษณ์ภายนอกคล้ายกับซู 33 แต่ชิ้นส่วนภายในนั้นเป็นของจีนและเครื่องยนต์ที่ใช้ในการบินครั้งแรกเป็นของรัสเซียรุ่น AL-31 ส่วนในรุ่นที่ผลิตจำนวนมากนั้นได้เปลี่ยนมาใช้เครื่องยนต์ WS-10 ที่ผลิตในจีนเมื่อเกิดปัญหาหลายประการรวมถึงอุบัติเหตุเครื่องตกทำให้เกิดการตั้งคำถามถึงความเป็นไปได้ที่อาจจะล้มเหลวแต่ในปี 2018 จีนประสบความสำเร็จในการพัฒนาเครื่องยนต์ WS-15H ซึ่งเป็นที่ทราบดีว่ามีประสิทธิภาพใกล้เคียงกับเครื่องยนต์ AL-31F ของรัสเซียส่งผลให้การผลิตเครื่องบิน J-15 กลับมาเริ่มต้นอีกครั้งในปี 2020 อากาศยานไร้คนขับ GJ-11 ของจีนซึ่งมีรายงานว่าเริ่มต้นผลิตตั้งแต่ปี 2022 นั้นมีการออกแบบที่คล้ายคลึงกับ X-47B ของนอร์ทลอปซึ่งก่อให้เกิดความขัดแย้งและวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากมีรายงานว่า GJ-11 สามารถขึ้นลงจอดอัตโนมัติบนเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ Type 75 ของจีนยังระบุอีกว่า GJ-11 พัฒนาขึ้นโดยใช้เทคโนโลยีของจีนเองมีความสามารถในการหลบหลีกเรดาร์และโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำสามารถบินได้ในระยะความสูงที่สูงมากและสามารถปฏิบัติการร่วมกับเครื่องบินขับไล่ล่องหน J-20 เพื่อครองความเป็นเจ้าทางอากาศและปฏิบัติการป้องกันทางอากาศรถถัง WZ-501 หรือที่รู้จักกันในนามชื่อว่ารถถัง Type 86 ของจีนนั้นมีชื่อเสียงในฐานะที่เป็นการลอกเลียนแบบมาจาก BMP-1 ของสหภาพโซเวียตในช่วงสงครามเวียดนามในปี 1979 จีนตระหนักถึงความจำเป็นในการที่ต้องมีรถถังบุกเบิกที่ทรงพลังดังนั้นในช่วงทศวรรษ 1980 บริษัทโนลินโคของจีนจึงได้ซื้อรถถัง BMP-1 จากอียิปต์มาเพื่อทำวิศวกรรมย้อนกลับ
และเริ่มพัฒนารถถัง WZ501 ในปี 1986 ซึ่งแล้วเสร็จในปี 1992 ปัจจุบันมีประเทศที่ซื้อรถถังนี้จากจีนไปใช้งานได้แก่เมียนมาอิหร่านและศรีลังกาเฮลิคอปเตอร์โจมตี Z-19 ของจีนซึ่งติดตั้งเครื่องยนต์ 2 เครื่องและอาวุธหลักประกอบด้วยปืนกลขนาด 23 มม. จรวดและขีปนาวุธต่อต้านรถถังและอากาศสู่อากาศเปิดตัวครั้งแรกมีลักษณะคล้ายกับเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวน OH-1 Kawasaki Ninja ของญี่ปุ่นเมื่อเปิดตัวครั้งแรกรัฐบาลญี่ปุ่นได้วิพากษ์วิจารณ์อย่างเย้ยหยันว่าสำหรับของเลียนแบบแล้วมันมีอาวุธที่ทรงพลังกว่าและมีประสิทธิภาพเหนือกว่าเฮลิคอปเตอร์ OH-1 อย่างมากอย่างไรก็ตามรัฐบาลจีนได้ปฏิเสธว่า Z-19 ไม่ได้เป็นการลอกเลียนแบบแต่เป็นเฮลิคอปเตอร์ล่องหนและมีการเปิดเผยว่าส่วนประกอบของ Z-19 นั้นคล้ายคลึงกับ Eurocopter AS365 Dolphin ซึ่งจีนได้รับอนุญาตในการผลิตต่อมาเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 5 ของจีน J-31 นั้นเปิดตัวในปี 2012 และทันทีที่เปิดตัวก็มีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากเกี่ยวกับรูปลักษณ์ที่คล้ายคลึงกับเครื่องบินขับไล่ F-35 ของสหรัฐอเมริกาโดยรวมแล้วรูปลักษณ์ภายนอกนั้นคล้ายคลึงกับ F-35 มากยกเว้นเรื่องจำนวนเครื่องยนต์ที่ J-31 มีเครื่องยนต์ 2 เครื่องส่วนตำแหน่งของปีกหลักหางเสือแนวตั้งช่องอากาศเข้าและโดมเรดาร์นั้นแทบจะคล้ายกันมากสหรัฐอเมริกาเชื่อว่าจีนได้แฮ็กล็อกฮีดมาร์ตินในปี 2009 เพื่อขโมยแบบแผนของ F-35 และนำไปพัฒนา J-31 นอกจากนี้สื่อสิ่งพิมพ์ทางทหารของอังกฤษอย่าง IHS Jane Defense Weekly ยังรายงานว่าระบบอิเล็กทรอนิกส์สำหรับการมองเห็นและระบบอื่นๆก็เป็นการเรียนแบบมาจาก F-35 โดยตรงท่านผู้ชมดูคลิปนี้แล้วรู้สึกอย่างไรเขียนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะตอนนี้ช่องได้เปิดระบบสมัครสมาชิกแล้วนะคะรายละเอียดเขียนอยู่ในคอมเมนต์แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์และการสนับสนุนช่องทุกช่องทางพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ